ครับก็สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะครับและท่านผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับไต้หวันคันมือนะครับครับวันนี้ก็ออกมาตกประจมเหมือนเช่นเคยนะครับนี่ครับเมื่อเช้าก็มีคลื่นมีลมนะครับพอสายหน่อยก็เริ่มเซานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ9 โมงแล้วนะครับนี่ครับไปวางเหยื่อวางอะไรมาก็ได้เหยื่อมาเป็น100 ตัวนะครับวันนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าปลาจะดีเหมือนเหยื่อไหมครับนี่ก็รอลุ้นเลยนะครับถ้าฉวยดีนี่เหยื่อเพียบเลยนะครับใครปล่อยเขาไว้เนี่ยรู้ตัวใครก็ปล่อยน้องนิวปล่อยเขาฉันเองปล่อยเขามาเลยเดี๋ยวดิปล่อยต้องต่อยาวเขาไปดิเดี๋ยวปล่อยต่อยาวไปเลยน้ำหล่อแล้วบอกกำลังเขาเลยมันยุงไหนเดี๋ยวต้องวางอะไรบอกดูนะเราว่าไม่เจ็บไปแล้วติดกามาไปแล้วไอ้ที่ปล่อยไปเปล่าไอ้กาผิดไปแล้วว่าปล่อยแล้วไม่ไหวแล้วเก็บไว้อย่างนั้นแหละเลยเป็นของหัวปูงมาว่าจังเลยขอย่างที่3มันเพิ่งจะลงไปแล้วเหนื่อยไซโลครับมาแล้วครับตัวแรกของวันนี้นะครับครับวันนี้ตอนเช้าก็ยังมีคลื่นอยู่นะครับเหลือแต่เดิมครับแต่ลมเริ่มเซาแล้วนะครับเรือก็จะโยกเยกหน่อยนะครับเอาอีกแล้วครับกัดคันก้มเลยครับอ้าวหลุดไปเฉยครับโอ้ยกัดแรงดีด้วยครับก้มไปตั้งเยอะนะครับไม่น่าจะหลุดนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับโอ้โหคิดว่าติดแน่ๆครับก้มไป2 ทีนะครับนี่ กัดหลุดไปหายครับ
คันก้มเยอะเลยนะฮะแต่หลุดมีอาการครับกำลังจะเสียบคันนี่โดนครับกัดขามือนะครับกำลังจะเสียบคัน หลุดหายจะถึงเรื่องเลยหลุดครับครับก็ข้ามมาเลยนะครับตอนนี้ก็ย้ายหมายใหม่แล้วนะครับมันกลืนลึกเลยนะครับตัวนี้นะครับลงไปในคอหอยเลยนะครับนี่ปลดยากมากเลยครับ
อ้หลุดไปอีกแล้วครับเตรียมกางผ้าดีกว่าครับไม่ไหวครับร้อนตับแลบครับแดดออกแล้วครับตอนนี้ครับอีกว้าวสวยหลุดจริงนะครับหันกลมไปเลยนะครับ2 ทีแล้วนะครับคันนี้ครับหลุดเป็นเดียวเลยโดนขามึงเลยครับโอ้ยน่าเสียดายครับน่าจะมีไซส์ด้วยครับแม่กดไปอีกทีหลุดเลยครับ หลุดไปอีกครับโอ้ยน่าจะได้ครับโอ้ยหลุดอย่างเดียวเลยครับมาครับมาลุ้นหมายใหม่นะครับหมายเมื่อกี้หลุดไปก็เงียบยาวนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาอีกแล้วครับเราลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมครับหมายนี้ครับ โอ้ยขาดโอ้ยหลุดปลาอะไรไม่รู้ครับกลมเยอะเลยนะครับหลุดไปเฉย
เอาครับใสสวยเลยครับอีกนิดเดียวครับเกือบหลุดอีกแล้วนะเนี่ยกิโลกว่าครับครับอยู่เปล่าๆก็ลองเอาเบ็ดมาลองจิกดูนะครับเผื่อมีโดนครับเก่าสายบัวนะครับตัวนี้ครับไซส์สวยนะครับนี่ครับก็มารอลุ้นหมายใหม่นะครับนี่ย้ายมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ก็ฉวยสายบัวมาตัวสุดท้ายครับแล้วก็รออีกสักพักก็เงียบกริบครับไม่มีอะไรกินเลยนะครับก็เลยลองย้ายมาดูครับครับก็มาลุ้นหมายนี้กันครับสวยครับ
ครับใสสวยครับเกือบโลจิกได้สายบัวอีกแล้วครับตัวสวยนะครับสายบัวครับตัวเกือบฝ่ามือเลยนะฮะสายบัวครับหลุดอีก โอ้เสียดายครับนานๆทีนะครับแต่หลุดนะครับแล้วกดดีด้วย วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับหลุดบ่อยมากครับไปหายครับกดหนักนี้ด้วยครับเลยครับลงไปกัดเลยนะครับเหยื่อจิกครับ
หลุดไปหายครับ จะอุ้มแล้วครับไหลโลครับตัวนี้ครับเกสายบัวครับ
เกยครับทิ้งโดนนั่งเกยอีกตัวหนึ่งครับครับตอนนี้ก็พายุก็เริ่มมานะครับ ไม่รู้จะจัดสักเท่าไหร่นะครับกับต้องรอดูสักพักนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องวิ่งเข้านะครับเราครับ
แรงดีเลยนะครับติดเศษหลังครับเนี่ยครับใส่กิโลกว่าๆนะครับหลุดหายครับเสียบคันปุ๊บกดเลยนะครับ วันนี้หลุดเยอะครับหลุดกระขาดครับลมถึงแล้วครับต้องเก็บผ้าครับไม่ไหวแล้วครับปิวครับก็จัดตั้งเยอะนะครับนี่แต่ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับครับตอนนี้พายุก็ได้เซาลงนะครับสงบลงแล้วครับแล้วก็ได้ทำการย้ายหมายนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณใกล้จะ4 โมงแล้วนะครับก็ว่าจะตกอีกสักพักก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ
เกยน้อย เกือบ3 โลนะครับ2 ครับหลังจากบดสละเสร็จก็ปล่อยเบ็ดทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ ก็ไม่มีฉวยเลยนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักก็จะทำการถอนสมอเข้าบ้านนะครับครับจิกก็ยังมีกัดนะครับ แต่ไซส์ไม่น่าใหญ่นะครับนี่ ตายคูครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับปล่อยนะครับ ครับก็ไม่ไหวแล้วครับเก็บเบ็ดเข้าบ้านดีกว่าครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านเลยนะครับครับนี่ครับผลงานทั้งหมดของวันนี้นะครับนี่ครับก็ได้ไซส์สวยๆนะครับเนี่ยครับพอได้มันมือนะครับแล้วก็หลุดไปหลายที่เลยครับหลายที่มากนะครับหลุดนี่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรหลุดบ่อยจริงๆครับครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องลานาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ